ล่าสุดเนี่ยกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับได้เผยแพร่ประกาศนะครับเรื่องเฝ้าระวังระดับน้ำแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาโดยบอกว่าจากการคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 ตุลาคมอิทธิพลจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังปานกลางนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้มีการประเมินฝนและก็คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำคาดว่าจะมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีในช่วงวันที่ 3 ถึง 9 ตุลาคมนะครับประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งทำให้กรมชลประทานเนี่ยจำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำเพื่อควบคุมปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของตัวเขื่อนนะครับโดยจะทยอยปรับเพิ่มจากอัตรา 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นอัตรา 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีการปรับเพิ่มในอัตราดังกล่าวจะทำให้พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีถึงเขื่อนพระราม 6อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น40เซนติเมตรถึง1เมตรและบริเวณท้ายเขื่อนพระราม 6ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น40เซนติเมตรถึง60เซนติเมตรและจุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น25เซนติเมตรถึง50เซนติเมตรนะครับซึ่งก็จะทำให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านอำเภอบางไทรพระนครศรีอยุธยาอยู่ในเกณฑ์ 3,300 ถึง 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหลังจากทำให้เกิดน้ำไหลย้อนเข้ามาในแม่น้ำน้อยทำให้ระดับน้ำแม่น้ำน้อยเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับรุ่นน้ำยมเกิดน้ำป่าไหลหลากซึ่งก็ได้มีการหน่วงน้ำโดยการผันน้ำเข้าไปเก็บในทุ่งบางระกำเต็มความจุแล้วนะครับและมีน้ำหลากมาจากแม่น้ำปิงไหลมารวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยจะต้องมีการลดผลกระทบน้ำท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจากชัยนาทถึงสมุทรปราการนะครับก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ 2,700 ถึง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งการปล่อยปริมาณที่เพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับจะทำให้มีผลกระทบระดับน้ำด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณอำเภอเมืองชัยนาทและมโนลมนะครับอำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีจะมีปริมาณน้ำสูงขึ้นประมาณ30เซนติเมตรนะครับไปดูทางอีสานบ้างนะคะตอนนี้เขื่อนอุบลรัฐน้ำในเขื่อนเกินความจุของอ่างไปแล้ว 103% นะคะอยู่ที่ 103% เพราะฉะนั้นเขาจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการพร่องน้ำระบายน้ำนะคะซึ่งจะต้องกระทบแน่ๆค่ะกับผู้ที่อยู่เหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อนนะคะเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เอาไว้ด้วยค่ะแต่ว่าในการปล่อยเนี่ยเขาจะค่อยๆปล่อยเป็นขั้นบันไดไปนะคะเพื่อที่จะให้กระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดนะคะคุณพงศกรเรืองมนตรีค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าเขื่อนอุบลรัฐนะคะบอกว่าตอนนี้ด้วยความที่น้ำเกินความจุอ่างไปแล้วเขื่อนจะทำการระบายน้ำที่วันละ35ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะเพราะเขื่อนได้รับน้ำจากปริมาณน้ำอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำแล้วก็โนรูจึงทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนถึงวันละ130ล้านลูกบาศก์เมตรจึงจำเป็นจะต้องระบายวันละ35ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อวันที่3ตุลาคมนะคะเพิ่งจะมีการระบายเป็นวันแรกแล้วก็จะระบายติดต่อกันเป็นเวลา1สัปดาห์ค่ะแล้วทางเขื่อนก็ยังมีการคาดการณ์คือวางแผนเอาไว้นะคะว่าถ้าหากว่าน้ำเพิ่มขึ้นเป็น183เมตรในระดับน้ำทะเลปานกลางก็จะเพิ่มการระบายน้ำเป็นขั้นบันไดอีกวันละ3ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งอาจจะต้องระบายถึง54ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเพราะว่าปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนมากถึงวันละ100ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเขาก็จะมีการแจ้งเตือนประชาชนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนที่อยู่ทั้งเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อนอุบลรัฐก็คงจะได้มีการรับทราบแล้วก็ได้ติดตามเรื่องการแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะให้เตรียมตัวตั้งรับกับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะครับในขณะที่เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับกรมชลประทานเนี่ยนะครับก็ระดมอย่างเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแก้สถานการณ์แล้วก็ช่วยเหลือการบริหารจัดการน้ำในแต่ละจังหวัดนะครับโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับบอกว่าได้สั่งการให้กรมชลประทานเนี่ยเร่งระดมกำลังคนเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทุกจังหวัดโดยบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานรัฐและท้องถิ่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
สำหรับรุ่มเจ้าพระยาจังหวัดปริมณฑลและกรุงเทพมหานครได้เร่งผันน้ำลงทะเลโดยกรมชลประทานได้ระดมสูบเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อย่างน้อย220เครื่องที่ติดตั้งตามสถานีสูบน้ำและประตูระบายน้ำสูบน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งตะวันตกสูบน้ำลงแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำบางปะกงทางฝั่งตะวันออกและสูบลงอ่าวไทยทางทิศใต้คิดปริมาณเป็นวันละ45ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ525ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและกำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพิ่มเติมอีกนะครับซึ่งหากรวมปริมาตรน้ำที่กรมชลประทานสูบและผันน้ำล่วงหน้ารองรับฤดูฝนตั้งแต่11กรกฎาคมจนถึงวันนี้นะครับก็มีจำนวนเกือบ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเปรียบเทียบเท่ากับปริมาณน้ำกว่า2เท่าครึ่งของความจุเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำตลอดเส้นทางน้ำด้วยนะครับค่ะ